4นะวันนี้รีวิวสถานีชลบุรีค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสาราธรรมสงฆ์เป็นสถานีถัดไป
ประมาณ 18:30 คนเยอะอยู่นะฮะ นาทีค่ะ